โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยครับวันนี้เขาอยู่กันในเกมมูฟออนไลน์นั่นเองครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมมูฟออนไลน์นั่นเองครับมาวันนี้ก็มีเสียงเพลงใหม่ให้ดูว่าเป็นเสียงเพลงแนวสงครามครับไม่ใช่เสียงเพลงเก่าแน่ครับมาเอาไหนดีอุ้ยเสียงนั้นมันแล้ววะดังไปมาเรื่องมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเรื่องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะโลโก้กูมาคุณผู้ชมมาเรามาเล่นกันต่อไปเลิกด่านกันเลิกด่านนี่ดีกว่าอะไรเนี่ยไปบุกสถานที่อื่นนะครับมิวสิกสงครามกูเตรียมพร้อมอยู่แล้วคุณผู้ชมมิวสิกสงครามกูเตรียมพร้อมอยู่แล้วมาเริ่มเลยเราจะมาสู้กับคนอื่นกันมาคุณผู้ชมมาครับเราจะมาฆ่าทุกคนในแมปนี้ให้ดูตีตายไปหนึ่งตายไปอีกหนึ่งอันนี้ซาวใหม่นะซาวเอฟเฟกต์ใหม่โอ้โหคนเยอะมากตายไม่ทั้งหมดเลยได้แหละกัดแม่งทั้งหมดเลยตายไปดิมึงตายไปนี่มากัดโอ้กูกัดระยะไกลได้ว่ะคุณผู้ชมมาดิมานี่มาอยู่ไหนเอ็งก่อนนางฟ้าเหรอคะนางฟ้าก็ไม่กลัวหรอกเฮ้ยมันเกิดใหม่ถ้าเกิดเราเป็นการศึกษามันนี่กัดตายซะมึงตมหน้าบักต่อไปครับผู้ชมนี่หอนทำไมฮะนี่มาเลยครับหอนนักเหรอครับเรียกผมนะครับเป็นไงเรียกผมใช่ไหมครับเรียกเพื่อนก็เท่านั้นแหละเรียกเพื่อนผมบอกแล้วก็เท่านั้นอยู่ไหนมึงมาตายไปอีกหนึ่งตายอีกสองนี่ไหมเนี่ยอีกสองนะกัดแม่งอยู่ไหนทำไมกูวิ่งช้าวะนี่ไงโอ้โหยศธรรมดาเอาออกไปเลยกลัวหรือเปล่ามาคนต่อไปไอ้เหยื่อผู้โชคร้ายนี่เฮ้ยพลอยคนไทยเหรอแอดแม่งหน่อยแล้วกันผมจะไม่ฆ่าคนไทยครับผมจะฆ่าคนอังกฤษแม่งหมดแหละคนไทยผมจะลาเว้นนี่ตายไปผมขอคนไทยเพื่อนครับนะครับไม่มีคนไทยใช่ไหมฆ่าแม่งหมดไม่เป็นไรเว้ยอยู่ไหนมาดิอยู่ไหน
มึงมาตายซะอืมตายอีกหนึ่งได้ปะขอสักหนึ่งอีกกัดไก่ได้เว้ยอยู่ไหนโอ้โหนี่กัดโคตรไกลเลยเนี่ยเฮ้ยมึงอย่ามารัดกูดิอันนี้ก็ปูนี่หว่าเฮ้ยอะไรมานี่ปาดอุ้ยวายอยู่เนี่ยช่างเถอะเราไปฆ่าคนที่อื่นครับไปเป็นที่อื่นกันครับไปเป็นที่อะไรดีนะเอาแผนที่ของพวกหมาไซบีเรียแล้วกันถึงแล้วมาไซบีเรียนถ้ามาแอดก็แอดได้นะแต่ขอกูฆ่ามึงก่อนตายไปที่เหลือเป็นอมตะครับดูจากส้นตีนก็รู้แล้วต่อไปใครปึ๊บนี่อย่าไปรังแกคนอื่นเขามารังแกพี่มามาสู้กับพี่มาตัวต่อไปตัวนี้เหรอตายซะตายแล้วโหยิงได้เหรอม้าโอ้โหเกือบตายแล้วมึงมาดิอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมฮะอยู่นี่เหรอแต่คิดนะว่าจะลอยเงินไปได้นานแต่ไม่ตายดิตายเลยตายอีกแล้วนะครับมันแหลกจังวะมาต่อโอะไรเนี่ยหมาป่านี่ตายอีกมากัดทีเดียวกัดอีกนี่ไปไหนครับมึงไปไหนฮะไปไหนครับไม่พ้นหรอกบอกเลยตาบีกหนึ่งใครเสกอะไรมาเดี๋ยวฆ่าไม่หมดเลยโอ้อันนี้มันชาวโปนี่หว่าคนต่อไปนั่งไม่ใช่ว่ะอันนี้มันโปต่อไปนี่ตายบีกหนึ่งยังได้บอกเลยอีกหนึ่งหมดจัดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้กันดีกว่านะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแล้วก็ซับสไครต์นี่ห้ามพลาดเลยบ๊ายบาย